สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ New Channel ใหม่ของเราชื่อ Channel ว่าลูกจ๋าแม่จัดให้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือตู้เย็นเคยมีบ้างไหมที่บางคนเนี่ยถือเราเองนี่แหละนึกจะกินอะไรขึ้นมาเรามองในตู้เย็นแล้วโอ้กินอะไรดีวะนี่เรามีผักชนิดไหนมีเนื้อแบบไหนอะไรแบบไหนเราก็ลองเอามารวมกันดูว่ามันจะเป็นกับข้าวหรือเป็นของกินอะไรที่เรากินได้ในตู้เย็นโดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกหรือสั่งซื้อมันก็เป็นการประหยัดเงินอีกอย่างหนึ่งอย่างน้อยก็กินของในตู้เย็นให้หมดก่อนนะคะวันนี้จะเป็นคลิปแรกของ Channel เรานะคะเดี๋ยวลองติดตามดูนะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน